วัสดีครับบ้านเฮาหล่อๆครับบ้านเฮาเหล่าล้ออย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะคะกินครับเดี๋ยวซื้อสิ้นงัวอยู่ตลาดมาเห็ดสองอย่างครับคือเห็ดออมนี่ครับหั่นเป็นชิ้นไว้จะออมอีกอันหนึ่งครับเป็นริ้วครับนี่เพื่อติ่มหมากได้ไปตากแดดเป็นเนื้อแดดเดียวครับแต่มื้อนี้ที่ได้เห็ดออมสิ้นกินครับออมสิ้นอยู่ในกระปุกครับใส่หยังใส่แหน่ครับใส่ผักครับผักหลากหลายครับหนึ่งผักที่เลิศดอกมะเขือกะมีครับใส่หลายค่ะครับดอกมะเขือกันใหญ่แซ่บอย่างว่าใหญ่สิ้นนั้นเปื่อยไว้เปื่อยง่ายครับเอามะเขือใส่น้ำจังไว้2 หน่วยครับมะเขือเปาะมะเขือบ้านนอกเนี่ยครับพอใส่น้ำมันกับแซ่บครับเฮ็ดให้สิ้นมันเปื่อยไว้ครับปลูกไว้ดูข้างบ้านคือกันครับเก็บที่ไปใส่ออมสิ้นครับเอาผักกีตูใส่ครับผักกีตูใส่ย่างกระแซ่บกับหอมครับแต่อยู่แนวกินบ้านเฮาครับขาดบ่ได้คือผักกีตูครับเก็บไปใส่ออมเก็บลูกโดดนะครับเก็บมะพริกครับไปใส่ออมสิ้นครับมะพริกกับปลูกไว้อยู่ข้างบ้านนี่นะครับส่วนมะพริกครับป้ามะพริกปลูกไว้คือกันครับใกล้ๆกันครับผักกีตูเก็บมากินแล้วครับเก็บไปใส่ออมครับออมสิ้นนี่ครับเห็นว่าครับโดกครับนี่มะพริกเป็นต้นไว้บักไงครับนี่ไว้มะพริกครับเก็บไปใส่ออมนี่อีกกว่าหนึ่งครับอีกต้นหนึ่งครับต้นมะพริกนี่ไว้น้อยๆเนี่ยครับนี่ที่เอาไปใส่ออมคือกันก็เงินบ่อยากครับปลูกไว้ข้างเงี้ยนครับไปใส่อยู่ใส่กินนี่นะครับนี่เลยที่เฮ็ดออมสิ้นกินหั่นมะเขือใส่น้ำครับออมสิ้นครับใส่มะเขือลงไปมันก็ให้สิ้นมันเปื่อยไว้เปื่อยง่ายน้ำกับแซ่บกับนัวนะครับเตรียมเครื่องเยอะครับตอนนี้เตรียมเครื่องเยอะเฮ็ดออมสิ้นกินครับจนเลยก็ได้ตำเครื่องตำหยังใส่หม้อใส่หม้อครับตำเปียกตำหอมแห้งครับตำตะไคร้ครับที่ใส่ออมอันตะไคร้ลงก่อนครับแล้วก็ตำใส่น้ำกันครับเตรียมเครื่องใส่ออมสิ้นงัวแซ่บนัวแซ่บครับนี่ตำหัวแมงตำพริกตำตะไคร้หรือว่าเกียงไข่ครับเพื่อที่ไปใส่ออมสิ้นครับมื้อนี้เฮ็ดออมสิ้นกินครับไปตลาดได้สิ้นงัวมาก็เลยเฮ็ดออมกินครับออมกินแซ่บครับนะครับเดี๋ยวกำลังเตรียมเครื่องเตรียมอุปกรณ์ด้วยครับสำหรับใส่ออมสิ้นครับเดี๋ยวน้อยก็เอาขึ้นตั้งเตาตั้งเอาใส่หม้อเตรียมก่อนครับเตรียมก่อนแล้วจะไปเบิ่งดีครับตอนเราใส่หม้อครับเห็นได้ครับสีสันแต่กินได้เลยออมสิ้นสุกแล้วออมจะกินแล้วเอาข้าวเหนียวมาคุยครับนะครับมากินข้าวน้ำกันครับว่าแม่พี่น้องเห็ดออมสิ้นกินครับแซ่บครับนัวหอมข้าวขวาเอาข้าวขวาใส่น้ำครับมันเลยหอมใส่ยอดมะเขือดอกมะเขือลงไปครับใส่พริกดิบลงไปใส่มะเขือลงไปครับแซ่บแล้วครับพร้อมแล้วครับออมสิ้นแซ่บครับมาครับกินข้าวน้ำกันครับออมสิ้นตักใส่จานมาแล้วครับปูนจานเลยจะกินได้หลีครับแซ่บครับกินข้าวน้ำกันครับออมสิ้นกินครับวันนี้ครับกล้วยน้ำว่าเป็นกล้วยที่มีประโยชน์ต่อสุขภาพร่างกายของคนเฮาครับก่อนจะกินมื้อละหน่วยครับกินไปได้ครับกินมื้อละหน่วยครับกล้วยน้ำว่าอย่างนี้ครับนี่กล้วยจากสวนครับ